สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้มาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ branding ค่ะทำไมเราต้องลงทุนกับการสร้างแบรนด์ความลับที่ยังไม่มีใครได้บอกเราถึงเหตุผลค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้นะคะถือเป็นอีพิโซดแรกเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์ค่ะก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะคะขอให้กดไลค์วิดีโอชุดนี้นะคะกดแชร์เก็บไว้หรือแชร์ไปให้คนที่คิดว่าได้ใช้วิดีโอชุดนี้และรวมถึงนะคะสิ่งสำคัญมากๆเลยกดติดตาม นะคะถ้าคุณสนใจอยากรู้เรื่องการตลาดการวิจัยการสื่อสารนะคะติดตามอาจารย์เนะไว้ที่นี่แล้วพร้อมกับสั่นกระดิ่งเพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดนะคะได้เจอกันทุกครั้งที่มีวิดีโอคลิปใหม่ออกมาอานะคะวันนี้เราคุยกันถึงเรื่องของนะคะความลับของการสร้างแบรนด์กันค่ะนะนี่คงเป็นอีพิโซดแรกที่มาแนะนำเรื่องนี้สำหรับใครที่เข้ามาเจอกันเป็นครั้งแรกนะคะอาจารย์เนะแนะนำตัวเองก่อนนะคะชื่ออโนไทยค่ะชื่อเล่นชื่อเนะนะเป็นอาจารย์ นะสอนวิชาเอกการตลาดอยู่ที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะแล้วก็เช่นเดียวกันค่ะจันนี้มีผลงานนะคะที่เป็นพ็อกเก็ตบุ๊กเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดการวิจัยนะคะแล้วก็การสื่อสารขณะเดียวกันเนี่ยก็เป็นสอนนะคะคอร์สให้กับคนทั่วไปทางออนไลน์ที่สกิลเลนด้วยแล้วก็มีหนังสือที่ออกที่ทั้งที่ C1 ขายเองที่เพจแล้วก็รวมถึงขายผ่าน เม p มาร์เก็ตด้วยสามารถไปติดตามกันได้นะคะทั้งที่เพจเฟซบุ๊กแล้วก็ที่ยูทูบแห่งนี้ในเราสามารถคุยกันได้ค่ะเรื่องของการตลาดการวิจัยแล้วก็การสื่อสารค่ะเพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์ได้ถนัดโดยเฉพาะเรื่องของ branding ค่ะนะคะได้มีพ็อกเก็ตบุ๊กที่ชื่อว่า branding secret นะคะเคล็ดลับปั้นปรับแบรนด์ให้ดังในยุคดิจิทัลดังนั้นจะหยิบเอาส่วนหนึ่งตรงนั้นมาค่ะ มีคำกล่าวหนึ่งเลยนะคะของ CEO ของ Coca-Cola ค่ะนะคะหลายคนในที่นี้ไม่มีใครนะคะไม่รู้จักแบรนด์โค้กนะคะ CEO บอกเลยค่ะนะคะต่อให้เกิดมหันตภัยอะไรเกิดขึ้นนะคะโรงงานเครื่องจักรวอดวายไปเท่าไหร่ก็ตามผู้บริหารเก่งๆของโค้กต้องออกจากบริษัทไปไม่เหลือเลยคนงานไม่มีใครเหลือเลยทุกอย่างวอดวายไปหมดภายในพริบตาแบรนด์ Coca-Cola หรือโค้กก็ยังอยู่ต่อไปได้ค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามผู้บริโภคก็คือพวกเราทุกคนนะคะที่อยู่บนโลกใบนี้หลงลืมชื่อของโคคาโคล่าหรือโค้กไปตรงนั้นนะคะเขาอยู่ไม่ได้แล้วต่อให้มีทรัพย์สมบัติเหลืออยู่มากมายเท่าไรก็ตามแบรนด์โค้กไม่สามารถอยู่ต่อไปได้เพราะนี่คือความเป็นแบรนด์ค่ะที่ปลูกฝังอยู่ในใจของผู้บริโภคของผู้คนมากมายนับไม่ถ้วน ดังนั้นความสำคัญจึงสำคัญมากๆเลยค่ะนักการตลาดจึงต้องลงทุนกับการสร้างแบรนด์มหาเศรษฐีหลายคนก็คลั่งไคล้หลงใหลกับการที่จะมีแบรนด์ดีๆอยู่ในมือค่ะ Amazon มีกฎกติกาเลยนะคะ amazon.com จะต้องซื้อแบรนด์ใหม่ๆเข้ามาในธุรกิจอยู่ทุกๆปีค่ะต้องกันเงินไว้ส่วนนี้เลยค่ะเพราะการที่มีแบรนด์ที่ดีมันทำให้ธุรกิจมันดีไปด้วยค่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะก่อนไปถึงตรงนั้นอาจารย์เนเล่าก่อนค่ะ นะคะหลายครั้งหลายคลาสก็เล่าให้ฟังเยอะเลยว่าการตลาดเป็นศาสตร์ใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อ100 กว่าปีนี่เองแบรนด์ก็เช่นเดียวกันค่ะคำนี้เพิ่งเกิดขึ้นมานะคะคำว่าแบรนด์มีรากศัพท์นะคะรากศัพท์มาจากเบิร์นค่ะนะคะถ้าเราไปเปิด Dictionary นะเปิดพจนานุกรมเขาจะบอกเลยค่ะแบรนด์คือกระบวนการในการเบิร์นบนอะไรบนหนังสัตว์ค่ะดังนั้นจุดราก เง่าของกำเนิดแบรนด์เลยนะคะเกิดที่ปศุสัตว์ที่สหรัฐอเมริกาค่ะนะคะเมื่อก่อนเนี่ยในรัฐโคโลราโดนะคะในฟาร์มปศุสัตว์ก็จะปล่อยนะคะม้านะวัวนะคะไปเดินไปกินหญ้ากันตามทุ่งหญ้าในรัฐโคโลราโดนั่นแหละนะคะเดินกันไปสเปะสปะตามสบายกันได้เลยแต่ผลปรากฏก็คือว่าบางทีสัตว์ก็หลงสูญหายนะคะไม่สามารถกลับฟาร์มได้ไม่รู้ว่าเป็นของฟาร์มไหน ก็เลยใช้วิธีการเบิร์นค่ะคือนาบไฟเป็นสัญลักษณ์ลงไปที่หนังสัตว์ค่ะนี่เป็นต้นกำเนิดของแบรนดิ้งเลยนะคะเพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้คิดอะไรเลยแค่จะระบุไปว่านี่เป็นของฟาร์มนี้เท่านั้นโดยที่ฟาร์มแรกที่ทำก็คือ Michel County Brands นะคะนะเป็นฟาร์มแรกที่ทำก่อนเลยนะคะแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือลูกค้าไปจดจำค่ะ นะคะถ้าเกิดว่าได้ม้าพันธุ์ดีไปนะแข็งแรงอดทนวิ่งได้นานนะคะได้วัวพันธุ์ดีไปให้น้ำนมดีนะคะเป็นแม่พันธุ์เป็นพ่อพันธุ์ที่ดีนะคะเขาก็จะจดจำสัญลักษณ์เนี้ยค่ะว่ามาจากฟาร์มนี้ดังนั้นกลายเป็นว่าคำว่าเบิร์นกลายเป็นแบรนด์ค่ะเพราะมันฝังการจดจำเรื่องของคุณภาพด้วยนะคะก็มีการจดนะคะ
ลิขสิทธิ์แบรนด์ขึ้นมานะคะเมื่อปี1887นะคะใบสีเหลืองเนี่ยก็คือใบจดลิขสิทธิ์นะคะของฟาร์มนี่แหละ Michel County เนี่ยแหละขอจดลิขสิทธิ์ไว้หน่อยว่านี่คือแบรนด์ของฉันแล้วก็บนผนังของฟาร์มปศุสัตว์นี้ก็จะมีแบรนด์อยู่เยอะแยะมากมายค่ะที่เขาเป็นเจ้าของนี่คือต้นกำเนิดของคำว่าแบรนด์เลยค่ะ100 กว่าปีแล้วหลังจากนั้นสินค้าบริการอะไรทุกอย่างบนโลกใบนี้เราล้วนแต่มีแบรนด์เพื่อให้ลูกค้าจดจำ สิ่งที่จดจำไม่ได้เป็นเพียงแค่ชื่อถูกไหมคะเขาจำคุณภาพด้วยที่ได้รับแล้วนอกจากนี้ยังไม่เพียงพอค่ะมีอารมณ์ความรู้สึกความผูกพันด้วยดังนั้นตรงนี้มันผูกไปกับอยู่กับแบรนด์ค่ะเจ้าสัวนะคะตันโออิชินะคะลงทุนมากมายเลยนะคะซื้อแบรนด์นะไบเล่นะคะหลายร้อยล้านนะคะทั้งที่แบรนด์ไม่ได้ทำการตลาดมานานเพราะเขารู้สึกว่ามันผูกพันรู้สึกว่าแบรนด์มันมีมูลค่าอยู่ก็เลยลงทุนซื้อค่ะ นะคะแต่แน่นอนแบรนด์มันต้องมีโมเมนตัมในการสร้างแบรนด์ค่ะเพราะไบเล่หยุดการสร้างแบรนด์ไม่ได้ลงทุนกับการสร้างแบรนด์มาระยะเวลาหนึ่งก็ทำให้เมื่อมาต่อก็ต่อไม่ติดค่ะนะคะดังนั้นแบรนด์ก็ไม่สามารถคงต่อไปได้แต่อย่างไรก็ตามชื่อแบรนด์ยังฝังในความทรงจำเนาะของคนรุ่นอาจารย์นี้ยังจำได้อยู่เลยนะว่าดื่มไบเล่แล้วเป็นยังไงนะคะหลายร้านอาหารก็เอาขวดไบเล่ไปโชว์เป็นของเก่านะคะก็น่าเสียดายที่ไม่ได้ทำการตลาดต่อไปนะคะทั้งที่แบรนด์มันได้จุติกำเนิดขึ้นมาแล้วเนาะลองดูภาพนี้ค่ะอาจารย์นี้มีภาพซ้ายภาพขวานะคุณคิดถึงแบรนด์ใดคะเมื่อเห็นภาพนี้มีคำตอบในใจไหมคะถึงแม้ว่าบางครั้งไม่ได้โชว์ชื่อแบรนด์ค่ะเราก็จดจำได้เพราะว่ามันถูกสร้างแบรนด์มานานนะคะแน่นอนค่ะคำตอบนะอาจารย์นี้ว่าร้อยละร้อยทุกคนต้องบอกว่านี่คือนะ KFC ใช่ไหมคะลุงเคนเป็นคำตอบแรกที่ขึ้นมาเลย KFC ค่ะเพราะมันปลูกฝังแล้วว่าสินค้าพวกไก่ทอดแบรนด์แรกที่อยู่ในใจคือ KFC เหมือนอาจารย์ได้โชว์มาม่าขึ้นมาโชว์บะหมี่สำเร็จรูปนะแหมยังเรียกมาม่าเลยชื่อแรกที่ขึ้นมาก็ต้องเป็นมาม่าค่ะนะคะแต่เชื่อไหมคะมันมี2รูปค่ะนะคะอีกรูปหนึ่งเป็นแบรนด์อะไรคะอานะคะแบรนด์ที่เป็นถาดสีดำใช่ไหมคะเป็นแบรนด์แมคโดนัลด์ค่ะแต่แน่นอนชื่อแรกยังต้องเป็น KFC แน่นอนเพราะเขาสร้างแบรนด์กับไก่ทอดมานานค่ะนั่นคือสินค้าที่มีแบรนด์ค่ะนะคะมันทำให้ลูกค้าจดจำได้เลยแค่เห็นสินค้าแวบๆนะคะผู้บริหารโค้กนะคะเคยทดลองแล้วนะคะแค่เห็นขวดรูปโค้กของขวดแก้วเท่านั้นน่ะนึกถึงโค้กได้ทันทีเลยค่ะ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ทำให้ผู้บริโภคจดจำค่ะนึกถึงแบรนด์ไหนคะ2รูปนี้นะคะสิ่งที่อาจารย์เนตจะบอกคือว่าไม่ใช่แค่สินค้าเท่านั้นค่ะบรรยากาศที่อยู่รอบๆค่ะนะคะโดยเฉพาะถ้าเป็นธุรกิจบริการที่มีแบรนด์บรรยากาศที่อยู่รอบๆทำให้คิดถึงแบรนด์ได้เช่นเดียวกันค่ะนะคะซึ่งรูปนะคะทางซ้ายนะคะก็คือ MK ตอบกันได้เนาะ นะคะสิ่งที่เราจดจำได้คือบรรยากาศที่เป็นลักษณะของ MK เนาะถ้วยชามนะคะที่นั่งต่างๆเป็นสภาพแวดล้อมทั้งนั้นมันสำคัญกับธุรกิจบริการมากๆเลยค่ะทำให้ผู้บริโภคจดจำแล้วบางครั้งสิ่งที่จำไม่ใช่แค่เรื่องของเอกลักษณ์เท่านั้นจำอารมณ์ความรู้สึกประสบการณ์ที่เราใช้บริการได้ด้วยนะคะว่าบริการที่ MK เป็นยังไงจะได้สินค้าที่แบบสดใหม่เสมอนะคะบริการที่ดีทันสมัยรวดเร็ว นะคะสินค้ามีคุณภาพไม่มีผงชูรสนะคะเป็นความสุขของครอบครัวค่ะนะคะอีกภาพหนึ่งภาพทางขวาเราพอจะเดาได้ไหมคะเป็นแบรนด์ใหม่ที่เกิดขึ้นไม่นานค่ะนะคะอยู่ในช่วงระยะเวลาไม่เกิน10ปีนี้เองแน่นอนเป็นน้องใหม่นะคะกว่า MK นะคะถ้าเราเป็นลูกค้าจริงๆเราก็จดจำได้ถูกไหมคะแต่อาจจะจำกันไม่ได้ทุกคนเท่ากับ MK ค่ะนี่ก็คือแบรนด์สุกี้ตี๋น้อยไงคะหลายคนบอกจำจากธงเนาะหลายคนบอกจำจากถ้วยชามนะ อันนี้คือต้องพยายามสร้างเอกลักษณ์ให้จดจำค่ะสิ่งที่อาจารย์เนยจะบอกคือธุรกิจบริการเนี่ยแน่นอนแบรนด์เป็นส่วนหนึ่งขณะเดียวกันต้องทำให้เอกลักษณ์มันคงอยู่ในทุกๆอย่างค่ะที่ทำให้ลูกค้าจดจำเราให้ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมนะคะสินค้าที่อยู่ข้างในนะคะพวกนี้จะเป็นตัวที่กระตุ้นความทรงจำแล้วถ้าเราให้ประสบการณ์ดีๆเขาก็จะจำไปพร้อมกับแบรนด์ด้วยเช่นกันค่ะว่ามาสุกี้ตี๋น้อยและมีประสบการณ์ นะคะความอบอุ่นความคุ้มค่าความอร่อยนะคะนะการต่อคิวหลายคนอาจจะบอกอย่างนั้นนะคะนะคะมันมากน้อยเพียงใดมันก็จะปลูกฝังไปกับแบรนด์เช่นเดียวกันดังนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญสำหรับการสร้างแบรนด์ค่ะนะคะเราต้องสร้างแบรนด์ให้เกิดขึ้นทั้งในแง่ของตัวแบรนด์เอง
สินค้าที่โดดเด่นของแบรนด์แล้วก็บรรยากาศภายในค่ะนอกจากนี้นะคะไม่เพียงเท่านั้นค่ะลองฟังเสียงนี้ค่ะฟังแล้วนึกถึงแบรนด์ไหนคะ ตอบได้ทันทีเลยใช่ไหมคะนะคะเสียงต่างๆที่ได้ยินเสียงเพลงนะคะที่สร้างบรรยากาศนะคะในธุรกิจบริการก็ล้วนแต่ผูกกับแบรนด์ค่ะนะคะเราลงทุนกับสิ่งนี้เสมอสร้างให้เป็นเอกลักษณ์ค่ะนะคะแน่นอนทุกคนต้องตอบได้นี่คือไอศครีมวอลถูกไหมคะนี่คือเสียงที่เขาผูกกันมานานค่ะนะคะยังมีหลายคนทำเรื่องเสียงอีกนะคะอย่างเช่นเอ่อ ringtone ของ Nokia อย่างเงี้ยนะคะ เป็นอะไรที่เราจำได้หรือ ringtone iPhone อย่างเงี้ยนะคะเป็นอะไรที่เราจำได้นะคะหรือเสียงเพลงในร้านอาหารต่างๆนะคะหิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะคะ7-Eleven นะคะพวกเนี้ยค่ะช่วยในการสร้างแบรนด์นะคะเพราะว่าเราจดจำเสียงได้เราจดจำการทักทายที่เป็นเอกลักษณ์ของพนักงานได้มันทำให้เราจดจำแล้วเราก็จะผูกกับอารมณ์ความรู้สึกที่เราไปด้วยค่ะ นะคะว่าเรามีความรู้สึกยังไงกับแบรนด์นั้นแล้วก็จะผูกไปกับสิ่งเหล่านี้ด้วยดังนั้นเสียงเป็นเรื่องสำคัญนะคะเนี่ยให้ฟังอีกรอบหนึ่งก่อนจะไปอานะคะดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญค่ะพอสินค้าที่มีแบรนด์นะคะมันจะส่งผลต่อความไว้ใจความมั่นใจนะคะแล้วก็เอ่อมีอีกอารมณ์ความรู้สึกด้วยอย่างแน่นอนนะคะถ้าจะเน้นหยิบรูปนาฬิกา2เรือนนี้ให้ดูค่ะ นะคะพวกเราค่ะเราจะจ่ายเงินให้นาฬิกา2เรือนนี้เท่าไรแต่ละเรือนเป็นเท่าไรเรือนซ้ายเท่าไรเรือนขวาเท่าไรคะอันไหนแพงกว่ากันคะลองตอบคำถามนี้ดูนะคะนะจะเน้นบอกได้เลยค่ะว่าของที่มีแบรนด์นะคะแน่นอนค่ะถึงแม้เนี่ยจะเน้นปิดแบรนด์ไว้นะคะสำหรับแบรนด์ทางซ้ายจะเน้นปิดแบรนด์ไว้นะคะเราก็ยังจำกันได้นะนี่คือความทรงจำของลูกค้า นะคะถ้าเปิดแบรนด์แน่นอนค่ะเรารู้สึกว่าเรายินดีจ่ายให้กับแบรนด์ทางซ้ายแน่นอนที่มันมีมงกุฎอะเพราะอะไรเพราะเรารู้สึกเชื่อมั่นในแบรนด์ค่ะรู้สึกไว้ใจในแบรนด์ค่ะนะคะเพื่อนจันคนนี้คนหนึ่งนะคะจันนี้ไปอังกฤษมาเพื่อนบอกว่าขอฝากซื้อ Rolex หน่อยได้ไหมนะคะ Rolex หน่อยได้ไหมฝากซื้อจันนี้ก็บอกว่าถ้าราคาเท่าไรบอก300,000บอกโอ้โฮเงินตั้ง300,000สำหรับนาฬิกาเรือนหนึ่งเนี่ยนะทำไมแพงนักล่ะ สำหรับอาจารย์เนี้ยอาจารย์ใช้นาฬิกาหลักพันเองเขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่นาฬิกาค่ะมันคือมรดกตกทอดที่เขาจะเก็บไว้ให้ลูกหลานได้ราคามีแต่จะขึ้นนี่คือคุณค่าที่มีต่อแบรนด์ค่ะนะคะแค่มีแบรนด์แค่นี้เองนะคะเมื่อเทียบกับแบรนด์ทางขวาค่ะนะคะอาจารย์นี้ก็บอกว่าเฮ้ยจำนวนเข็มมันเยอะกว่าด้วยนะแต่คนส่วนใหญ่ก็จะให้ราคาที่ถูกกว่าค่ะเพราะอะไรเพราะเรื่องศักดิ์ศรีของแบรนด์เรื่องความเป็นแบรนด์ นะคะที่เขาให้คุณค่าได้ไม่เท่ากันดังนั้นถ้าเราลงทุนสร้างแบรนด์ค่ะนะคะมันทำให้ลูกค้ายอมจ่ายอาจารย์เน้เขาอยากจะบอกว่ามีแบรนด์ก็ดีกว่าไม่มีนะคะเรายอมจ่ายให้นาฬิกามีแบรนด์นะคะหลักหมื่นนะแต่ขณะเดียวกันถ้าไม่มีแบรนด์เรายอมจ่ายหลักร้อยเท่านั้นเองอะค่ะเพราะเรารู้สึกไม่มั่นใจไม่ไว้ใจดังนั้นแบรนด์มากับคุณภาพมากับอารมณ์ความรู้สึกนะคะโดยเฉพาะแบรนด์ที่เป็นหลักแสนหลักล้าน นะคะแบบ Rolex อย่างเงี้ยมันก็จะมากับอารมณ์ด้วยอารมณ์ความรู้สึกอารมณ์แบบว่าของมันต้องมีอารมณ์แบบของมันเก็บไว้แล้วมันมีคุณค่านะคะดังนั้นแบรนด์เป็นเรื่องสำคัญนี่เป็นสาเหตุทำให้หลายคนต้องลงทุนกับแบรนด์ค่ะดังนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์นิดจะฝากไว้นะคะนะว่ายังไงก็ตามนะคะจะเป็นแบรนด์ไหนก็ตามลงทุนสร้างแบรนด์ให้เหมาะกับลูกค้าเราเหมาะกับสิ่งที่ลูกค้ายินดีจะจ่ายนะคะดังนั้นเรื่องนี้เลยเป็นเรื่องสำคัญ นะแล้วนอกจากนี้นอกจากลูกค้ายินดีจ่ายแล้วนะคะแบรนด์ที่แข็งแกร่งนะคะจะมียอดขายที่ดีขึ้นตามลำดับเวลาด้วยค่ะนะคะถ้าเราไปดูกราฟยอดขายนะเราจะพบว่ายอดขายของผลิตภัณฑ์ iPhone ก็จะมากขึ้นตามเวลาค่ะเกิดจากการลงทุนอย่างต่อเนื่องลงทุนอย่างไม่หยุดยั้งค่ะนะคะจนกระทั่งณจุดๆนี้ถึง iPhone 15แล้ว นี่คือภาพนะคะการไปต่อคิว iPhone 15ที่เพิ่ง launch ไปนะคะเมื่อเดือนที่ผ่านมาก็ยังเนืองแน่นก็ยังมีคนอยากได้กระทั่งการ launch เนี่ยเกิดขึ้นในเวลาทำงานปกติด้วยซ้ำก็จะมีคนไปนั่งรอค่ะนะคะยอมลางานไปนะคะขาดงานไปเดินทางไม่สะดวกยังไงก็ไปรอค่ะ
ดังนั้นนี่คือผลลัพธ์ทางธุรกิจของแบรนด์ที่มีการลงทุนสร้างแบรนด์มาอย่างต่อเนื่องได้ทั้งใจลูกค้าความไว้ใจความมั่นใจได้ทั้งยอดขายนะคะยังไม่รวมถึงผลกำไรด้วยนะคะ iPhone เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลกำไรเยอะที่สุดค่ะลูกค้ายอมจ่ายในราคาที่แพงขึ้นเพราะจ่ายเพื่อได้แบรนด์ค่ะถึงแม้ว่าฟังก์ชันจะเท่ากับโทรศัพท์อื่นแต่ลูกค้าก็รู้สึกว่านี่คือแบรนด์ iPhone ค่ะดังนั้นนี่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นของการสร้างแบรนด์ดังนั้นพูดไปทั้งหมดเพื่อจะบอกพวกเราค่ะว่าความลับว่าทำไมใครๆต้องมาลงทุนสร้างแบรนด์เพราะเมื่อเราลงทุนสร้างแบรนด์ไปเรื่อยๆแบรนด์จะเติบโตให้ดอกให้ผลเราค่ะจันเนชอบเปรียบเทียบมันคือต้นไม้ใหญ่นะคะแบรนด์ที่มีคุณค่าในใจผู้คนมันคือต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงากับเจ้าของแบรนด์บริษัทนั้นแล้วรวมถึงให้ดอกให้ผลด้วยค่ะเราสามารถเอาแบรนด์นะคะไปประทับตราบนสินค้าต่างๆหรือถ้าเป็นธุรกิจบริการเปิดสาขาต่างๆไปได้เพื่อทำให้ผู้บริโภคไว้ใจมากขึ้นครั้งหนึ่งไทยพาณิชย์เคยคิดจะเปิดการให้บริการประกันภัยเพิ่มขึ้นมาจากแบงก์นะคะไทยพาณิชย์เลือกที่จะซื้อประกันจากนิวยอร์กไลฟ์เข้ามานะคะมาเป็นประกันภัยที่พนักงานไทยพาณิชย์จะขายให้กับลูกค้าแต่ไม่ใช้แบรนด์นิวยอร์กไลฟ์ค่ะเพราะไทยพาณิชย์เชื่อมั่นว่าลูกค้านะคะไว้ใจไทยพาณิชย์มากกว่านิวยอร์กไลฟ์ก็เลยใช้ชื่อว่าไทยพาณิชย์ประกันภัยนะคะประกันชีวิตไทยพาณิชย์ประกันชีวิตนะคะแทนที่จะใช้ชื่อว่านิวยอร์กไลฟ์แต่คนที่ซื้อไปก็จะเห็นเล่มประกันภัยเป็นนิวยอร์กไลฟ์เนี่ยแหละค่ะนี่คือแบรนด์ที่เป็นต้นไม้ใหญ่ค่ะคุณสามารถใช้ชื่อแบรนด์นั้นเพื่อครอบสินค้าอื่นได้เหมือน Samsung อย่างเงี้ยค่ะชื่อแบรนด์ Samsung แข็งแกร่งขึ้นมาในตลาดเมื่อไหร่ก็จะมีนะคะ Samsung ทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งโทรศัพท์มือถือนะคะทั้งในแง่ของประกันชีวิตก็ Samsung นะคะสามารถเอาไปค้ำจุนให้กับผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ที่เกาหลีมีรถ Samsung ด้วยซ้ำนะคะเพราะคนไว้ใจมากๆดังนั้นการลงทุนสร้างแบรนด์เป็นอะไรที่ได้ผลจริงๆได้ดอกได้ผลแล้วอยู่ได้นานค่ะแบรนด์มีชีวิตนานกว่าคนนะคะแบรนด์โค้กก็100 กว่าปีแล้วนะคะไทยพาณิชย์ก็100 ปีแล้วดังนั้นแบรนด์มีชีวิตได้นานกว่าคนเป็นต้นไม้ใหญ่จริงๆที่ให้ดอกให้ผลค่ะดังนั้นสิ่งที่อาจารย์เน้นแนะนำว่าอย่าไปคิดว่าแบรนด์เป็นแค่ชื่อให้ลูกค้าจำค่ะมันเยอะกว่านั้นแล้วก็อย่าละเลยไม่สร้างแบรนด์ค่ะไม่ลงทุนกับแบรนด์ไม่ทำให้แบรนด์เป็นที่รู้จักสร้างชื่อเสียงแบรนด์ให้คนประทับใจนะคะไม่งั้นคุณจะรู้สึกว่าคุณจะแค่ซื้อมาขายไปความเป็นแบรนด์จะกลายเป็นจากต้นไม้ใหญ่จะกลายเป็นแค่ถั่วงอกค่ะถั่วงอกมีราคาข้างงวดไหมคะ นะมันปลูกง่ายคนชอบมันปลูกง่ายใช่ไหมคะว่าแค่มีชื่อขึ้นมานะคะก็คือแบรนด์นะคะแล้วก็บอกฉันมีแบรนด์ละมันปลูกง่ายข้ามคืนมันไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะเอาถั่วเขียวเนี่ยค่ะปาใส่กระดาษทิชชู่เปียกน้ำมันก็ปลูกขึ้นแล้วค่ะแต่มันไม่มีราคาค่างวดค่ะกิโลละ5 บาท10 บาทนะคะแล้วมันก็ต้องปลูกใหม่ทุกวันค่ะเหนื่อยเปล่าๆนะคะโดยที่ไม่มีค่างวดอะไร ไม่เหมือนกับต้นไม้ใหญ่ที่ทำให้คนจดจำนะคะแล้วรากแก้วสิ่งที่ต้นไม้ใหญ่ฝังก็คือฝังในใจของลูกค้านี่แหละค่ะนะคะแล้วก็กลายเป็นดอกผลให้กับคนที่สร้างแบรนด์นี่คือความลับของการสร้างแบรนด์ค่ะซึ่งอาจารย์นี้จะชวนพวกเรานะคะว่าชีวิตธุรกิจจะดีต้องมีแบรนด์ชีวิตเราเองก็คือชีวิตที่มีแบรนด์ค่ะชื่อเราก็คือแบรนด์ของเราเนี่ยแหละค่ะเราต้องลงทุนกับมัน นะคะตัวเรายังลงทุนหาความรู้เลยค่ะอุตส่าห์มาฟังอาจารย์เนที่ยูทูบนะคะหาความรู้เกี่ยวกับการตลาดเราลงทุนกับตัวเราอะค่ะดังนั้นพอเราทำธุรกิจนะคะเราต้องมีแบรนด์ให้กับธุรกิจเราแล้วเราก็ลงทุนสร้างแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นการสร้างให้รู้จักนะคะให้รู้จักให้รักให้ชอบพอนะคะโดยผ่านการสื่อสารการตลาดรวมถึงสร้างประสบการณ์ที่ดีกับการใช้แบรนด์เราไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพ การบริการที่มีประสิทธิภาพรวดเร็วประทับใจแล้วทุกอย่างผนวกกันค่ะกลายเป็น branding ค่ะนะคะแล้วเมื่อแบรนด์เราเติบโตแข็งแรงลูกค้าเป็นที่รู้จักแล้วเราไปทำอะไรลูกค้าก็เชื่อถือพร้อมจะตามไปสนับสนุนค่ะเพราะนี่คือผลลัพธ์ที่เราได้จากการสร้างแบรนด์อย่าไปรีบร้อนรวดเร็วประหยัดกับการสร้างแบรนด์นะคะเพราะมันจะทำให้สิ่งเหล่านั้นไม่คงทนกลายเป็นถั่วงอกในใจคนที่แป๊บเดียวก็ปัดลืมทิ้งไปบางคนไม่ชอบกินเสียด้วยซ้
นะคะดังนั้นฝากไว้สำหรับอีพิโซดแรกความสำคัญของการสร้างแบรนด์ที่อาจจะไม่เคยมีใครบอกเราอะค่ะแล้วเดี๋ยวอาจารย์เนตจะมาแชร์นะคะเคล็ดลับของการสร้างแบรนด์ในอีพิโซดถัดๆไปนะคะถ้าสนใจเรื่องไหนเกี่ยวกับ branding คอมเมนต์ไว้นะคะอาจารย์เนตจะได้ทำเกี่ยวกับเรื่องนั้นหรือมีคำถามนะคะจะได้ทำอีพิโซดต่อเกี่ยวกับเรื่องนั้นค่ะนะคะขอบคุณที่ติดตามทุกคนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันค่ะแล้วเดี๋ยวมาพบกันนะคะในคลิปหน้า